สุดยอดมากนะพี่สังใช่เห็นป่ากงกานะฮะแล้วก็ลึกๆไปก็เห็นเป็นทะเลแล้วก็มุมเนี้ยก็จะเป็นมุมที่พระอาทิตย์ตกเปลี่ยนไปเรื่อยฟ้าสีสวยแล้วก็จะมีนกกระยางตัวใหญ่ๆเป็นฝูงมาเกาะอยู่บนยอดไม้กลางคืนมีค้างคาวบินมาหากินแถวเนี้ยวิ่งแป๊บจุ๊บหากินวิบโอ้โหนี่เหมือนมีโชว์แบบแต่ละรอบรอบเวลาเลยใช่เหมือนเรามีโชว์ดูทุกเวลาเลยแล้วก็พอเขากลางคืนเขาหากินตรงนี้ค้างคาวใช่ไหมตอนเช้าเขาก็บินกลับไปนอนอยู่ฝั่งนู้นซึ่งเป็นป่าโกงกางอีกที่หนึ่งครับซึ่งบ้านนี้สามารถพายเรือไปดูค้างคาวบ้านที่เขานอนอยู่เนี่ยเป็นร้อยตัวเกาะอยู่บนยอดไม้เนี่ยเห็นค้างคาวนอนอยู่คือหมู่บ้านนี้มันมีที่ที่เราเอาเรือลงได้เลยติดทะเลเลยมีเอาเรือลงไปเรือพายคายักเนี่ยลงแล้วก็พายเล่นได้เลยข้างหลังเป็นทะเลจริงๆผมเห็นพี่สังพายเรือมาสักพักหนึ่งนะครับแล้วผมเคยไปบ้านพี่จอร์จก็พายเรือแก๊งเดียวกันที่วิทย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณจอร์จใช่ครับถ้าเราคิดต่อเองก็คือแสดงว่าที่พี่ตัดสินใจมาเลือกบ้านนี้ก็เพราะถูกต้องครับเพราะว่าบ้านนี้พี่เก๋คือพี่เพื่อนพี่เนี่ยเขาอยู่หมู่บ้านนี้แล้วเขาเห็นพี่พายเรือใน Facebook เนี่ยก็ชวนว่ามาพายเรือที่บ้านเขาสิเราก็พายเรือที่บ้านเขาได้ด้วยเหรอบ้านต้องใหญ่ขนาดนั้นพายในทะเลด้วยนะไม่ใช่ตรงแบบในคลองอะไรเงี้ยพายในทะเลด้วยเราก็เลยเฮ้ยจริงเหรอก็เราก็มาแล้วก็เฮ้ยมันเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดทะเลแล้วเฮ้ยที่นี่มันสุดยอดเลยนะขับมาแค่80นาทีจากกรุงเทพอันนี้ก็แถวอ่างศิลาแถวอ่างศิลาเราก็เลยเฮ้ยที่นี่มันน่าอยู่เหมือนกันนะเดินดูว่าในหมู่บ้านเนี้ยมันมีที่ไหนขายบ้างแล้วก็มาเจอที่ซอยเนี้ยเป็นที่2ที่ติดกันสำหรับหมู่บ้านเขาแบ่งเป็นเล็กๆใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนเป็น2ที่ติดกันแล้วมีบ้านอยู่หลังเดียวบ้านเก่าๆโซมๆเลยแล้วก็มีป้ายติดว่าขายแล้วก็ถามเก๋ก็บอกเนี่ยมีขายอยู่ตรงนี้เขาบอกขายอยู่ตั้งนานแล้วไม่มีใครเอาโถที่มันดีนะพี่แล้วนี่มันก็อยู่ลึกมันอาจจะมีความส่วนตัวหน่อยใช่แล้วพี่ก็เลยนั่นก็สวยดีก็ปีนเข้าไปดูปีนเข้าไปในบ้านปีนมาเลยไปดูแล้วเปิดประตูบ้านขึ้นไปดูครับแล้วก็เห็นวิวเนี้ยเขียวๆอยู่ข้างหลังก็เป็นป่ากงกางอยู่ข้างหลังแล้วก็โอ้โหนี่มันใช่เลยเนี่ยเราก็เริ่มนึกภาพว่าถ้าเราทำบ้านตรงนี้อย่างนี้ยังไงเพราะว่ามันตรงนี้ก็เป็นทะเลแล้วก็ตรงนี้เป็นป่าอีกแล้วก็ลมมันก็มีตลอดครับแล้วก็เลยไปขอซื้อที่เขาซึ่งถ้าย้อนไปผมจำได้มีตอนหนึ่งที่สังเคยไลน์มาหาผมว่าแบบว่าเฮ้ยอยากหาสถาปนิกสร้างบ้านอะไรเงี้ยใช่ก็คือจริงๆจะมาสร้างบ้านนี้แหละคือที่บอกขอคนที่แบบทำบ้านแบบเป็นปูนดิบๆหน่อยได้ไหมถามแก๊ปนะครับคอนกรีตรอในที่อะไรพวกนี้เขารอในที่หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ฝันไปเรื่อยว่าเราอยากได้สไตล์นั้นที่มันแบบดิบๆแล้วก็มานั่งนึกว่าถ้าเราหาช่างแบบนั้นเงินมันก็จะบอกแพงพี่ก็เลยถ้าเราก็ไม่ต้องก็ได้ถ้าแพงเราก็เลยแบบทำไงดีเราเขียนแบบแล้วเราก็เดินหาแล้วก็บังเอิญมันมีบ้านหนึ่งมึงตรงข้ามบ้านของเก๋เนี่ยครับเขากำลังทำบ้านอยู่พี่ก็เลยเดินไปถามเขาว่าอันนี้บ้านพี่ทำบ้านนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกใช่พี่ก็เดินดูในบ้านดูงานที่เขาทำครับพอรับได้อะถ้างานระดับนี้พอรับได้แล้วเขาอยู่แถวนี้ด้วยพี่ทำบ้านผมไหมก็เลยให้เขามาทำบ้านผมทำเลยก็โอเคมาทำแต่ว่าตั้งใจแต่แรกแล้วว่าพี่จะมีเขาเรียกว่ามีแนวความคิดตั้งแต่แรกเลยว่าเราจะไม่ทำบ้านที่มันเพอร์เฟกต์อ่ะที่มันสมบูรณ์แบบที่มันแบบไม่ต้องเนียบมากแล้วก็ผิดอะไรหน่อยไม่ได้คือพี่คิดอีกทางเลยผิดได้ไม่เนียบไม่ต้องสมบูรณ์แบบเอาแค่โครงสร้างกับฟังก์ชันให้อยู่ได้ก่อนแล้วก็ไอ้เปลือกพวกเนี้ยพี่เลยคิดว่ามันเป็นด้วยความขี้เกียจด้วยถ้าเราเอาเนียบเอาสมบูรณ์แบบเราต้องไปคุยกับช่างขนาดไหนเราต้องไปบี้เขาขนาดไหนเขาถึงจะทำให้เราได้เป๊ะอย่างนั้นตอนแรกเขาไม่เข้าใจคืออะไรไม่รู้ก็ทำไปเรื่อยจนกระทั่งเราบอกว่าตรงนี้ไม่ต้องทำเหรอพี่ถ้าเทปูเสาบานไปเปื่อยไม่ต้องปูไม่ต้องทาอะไรไม่ต้องทำไม่ต้องฟินิชชิ่งแต่ตรงนี้พี่แข็งแรงดีโอเคพี่มีสถาปนิกที่เขาเขียนแบบให้พี่มาเป็นคนคุมโครงสร้างจริงๆพอต้องอธิบายก่อนว่าพี่สังก็คือจบสถาปัตย์จุฬาแต่เป็นแลนด์สเคปไม่ใช่สถาปนิกที่ออกแบบบ้านไม่ใช่แต่หลังนี้คือพี่ดีไซน์เองใช่ครับแต่โครงสร้างพี่ให้วิศวกรดูโอเคดีเยี่ยมแข็งแรงก็เลยทำก็ทำมาด้วยแนวคิดนี้เรื่อยๆแต่ว่าให้พี่สังพูดถึง
before ของบ้านหลังนี้ก่อนที่พี่บอกจะเป็นบ้านเก่าๆหลังนึงบ้าน2ชั้นใช่ไหมพี่ใช่ครับบ้านโบราณเป็นพื้นที่โล่งๆเลยโล่งๆมันจะประมาณ100นิดๆ110ตารางวาแล้วก็มีบ้านเล็กๆ2ชั้นแบบบ้านจัดสรรโบราณครับแล้วทีนี้ตอนแรกที่พี่เริ่มทำมองไว้ว่ามันจะเป็นบ้านที่มีคนมาอยู่กี่คนหรือว่าจริงๆมันเป็นแค่บ้านพักตากอากาศที่จะมาจริงๆคิดว่าบ้านนี้น่าจะเป็นบ้านที่อยู่ได้ตอนแก่จริงๆเพราะพี่ก็คืออาจจากเดิมมี1หลัง2ชั้นคือพี่ก็ขยายอีก1หลังขึ้นมานะพี่ใช่ต่อมาแล้วตอนแรกเขียนในแปลนมันเล็กๆนะครับก็เขียนไปตามความรู้สึกว่าตรงนี้ควรจะเป็นห้องนี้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 ก็คิดว่าน่าจะมีสัก3ห้องนอนเผื่อไว้แค่นั้นเผื่อไว้ว่ามันจะเป็นเผื่อคนมาดูหรือว่าตอนแก่เราชวนเพื่อนมาอยู่ด้วยกันเยอะๆอย่างเงี้ยแต่นี่หลายห้องนอนเลยนะพี่3ห้องนอนแล้วก็มีห้องเล็กๆอีกห้องนึงไว้สำหรับแต่ในห้องนอนพี่ก็ไปมาหลายเตียงคือพร้อมรับแขกเหมือนโฮสเทลเลยเดี๋ยวจะไปเดินดูว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็จะมีเตียง4เตียงห้องนึงห้องใหญ่ห้องนึง2คนห้องนึงห้อง2คนห้องนึงคนเดียวอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เผื่อไว้ว่าเราอยู่ได้จริงเราไม่ได้ทำบ้านตากอากาศนะเราคิดว่าเราจะมาอยู่ที่จะอยู่ได้จริงก็เลยเตรียมมีโซลาร์เซลล์ด้วยมีอะไรด้วยที่ให้มีช่องที่จะติดลิฟต์ด้วยเผื่อว่าแก่แล้วขึ้นบันไดไม่ไหวเราก็อยากจะขึ้นมาดูวิวขึ้นลิฟต์มาก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือลมมันดีตลอดเวลาคือในกรุงเทพมันหาลมอย่างนี้ได้ยากนี่คือทุกหน้าเลยหน้าร้อนก็มีลมร้อนลมมาจากทางใต้หน้าหนาวก็มีลมจากทางเหนือหน้าฝนนี่ก็เย็นฉ่ำก็เลยโอเคบ้านนี้แหละใช่แล้วครับโอเคเดี๋ยวผมให้พี่สังพาลงไปดูเริ่มแบบชั้น1ไล่ขึ้นไปเลยครับก็พาลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดบอกว่ามันเป็นเหมือนกึ่งกลางระหว่างบ้านเก่ากับบ้านใหม่ได้ไหมพี่ได้เลยตรงจุดนี้เลยครับแล้วก็ตรงนี้คือบ้านเก่าครับแล้วก็อันนี้คือตัวที่มันเชื่อมมาแล้วตรงโถงใต้ถุนนี่คือบ้านใหม่นี่คือฟีลแบบเหมือนใต้ถุนบ้านสมัยก่อนแล้วก็ลมมันจะได้ผ่านเนี่ยตอนนี้ถ้านั่งเนี่ยลมมันจะผ่านจากทางใต้เนี่ยไปผ่านตลอดทางเหนือก็จะมาทางนี้คือให้ลมมันผ่านที่สุดข้างล่างแล้วก็วางอะไรก็ได้แล้วก็ที่สำคัญก็วางเรือก็ได้เราจะได้แบบออกไปเพื่อไปพายง่ายๆแล้วก็มีสโลปครับเป็นแรมที่เก็บเรือขึ้นมาข้างในแล้วบางทีก็เอารถขึ้นมาจอดรถมินิคันเล็กๆเงี้ยมินิเก่าๆคันเล็กๆอันนี้คือคิดเรื่องความกว้างให้มันพอดีใช่จอดรถตรงนี้ได้นี่อะไรเงี้ยแล้วก็หาฟังก์ชันให้เขาครับแล้วก็ถ้าเป็นส่วนตรงนี้ก็จะเหมือนเจาะเป็นคอร์ดนิดนึงนะใช่ตรงนี้เพราะว่าเราแปลนเราเว้าอย่างนี้เพื่อให้ตรงนี้มีต้นไม้ประทานอยู่ต้นหนึ่งต้นนี้เราก็ซื้อปากซอยตอนแรกเขาเตี้ยๆแล้วดินดีมั้งขึ้นใหญ่เลยแต่ต้นนี้สวยเลยนะสวยนะแล้วก็มีดอกสีขาวๆต้นอะไรแก๊ปผมคิดว่าโมกเลยโมกใช่ไหมคนอื่นเข้ามางั้นเดี๋ยวถามผู้ชมแก๊ปผู้ชมให้คอมเมนต์มาว่าตอนซื้อเพราะว่ามันทรงมันสวยแล้วดอกมันสวยแค่นั้นเลยแต่พี่เรียนแลนด์สเคปมานะพี่ก็ไม่รู้แล้วผมไปดูหลายบ้านผมก็เคยเห็นแน่ๆพี่ตอนนี้ไม่โมกก็พุทธอะไรทรงๆนี้นะคือเราเลือกใบที่มันละเอียดเพราะว่ามันอยู่ใกล้เราอันนี้พี่เรียนมาพี่รู้แค่นี้ คือถ้าอยู่ใกล้เราให้ใบมันละเอียดไว้มันจะทำให้รู้สึกไม่คุกคามถ้าเราดูไกลๆแล้วเอาใบใหญ่ๆไว้นี่มันละเอียดแล้วมันเลือกใบดอกขาวเพราะว่าเราอยากให้บ้านมันขาวๆให้หมดแล้วของเรามันจะเป็นสีๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะได้ของไม่ได้เด้งออกมาประตูเงี้ยมันจะได้เด้งออกมาไฟฟ้าก็เด้งออกมาอะไรนั่นแหละอันนี้ก็เป็นไฟแบบห้องผ่าตัดกลางคืนก็จะมีหมอมายืนแล้วก็ผ่าตัดเข็นไหมใช่เข็นมากลางคืนตอนคืนถ้าว่างๆเดินมาก็จะเห็นแล้วก็ถ้าเป็นมุมโน้นเลยอันนั้นเป็นมุมที่ดีมากเลยเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยไอ้ห้องนี้เป็นห้องนอนห้องข้างล่างมันก็เปิดบานเซียมไปแล้วก็ไปนั่งระเบียงตรงนั้นแล้วก็มีไอ้ตัวที่มันเป็นเหมือนเป็นม้านั่งยาวตัวนั้นนะจริงๆมันคือที่ฝัดข้าวไอ้ตัวไม้ตัวนั้นน่ะที่โค้งๆครับแล้วพี่ก็เห็นว่าที่จตุจักรมันสวยดีนะที่ฝัดข้าวเป็นมงคลดีมีแบบมีข้าวกินตลอดอะไรเงี้ยก็ซื้อไว้แล้วก็ทิ้งอยู่ที่บ้านใหญ่ๆจนกระทั่งไม่รู้ไว้ไหนเกือบทิ้งแล้วก็พอมันมีบ้านนี้โอเคก็เลยเอาไม้น่ะแล้วก็ไปหาคนที่บ้านแม่เขาจะมีของเหลือๆเต็มเลยไอ้ขาตั้งมันอ่ะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่มันอยู่ในบ้านแม่ที่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วพี่ก็เลยเอามาวาง DIY ใช่เลย
แล้วก็มันจะมีคานเหลืองๆอันนึงที่เป็นที่นั่งสีเหลืองๆที่ตรงระเบียงครับอันนั้นคือคานเหล็กที่มันเอามาต่อเนี่ยพื้นเนี่ยคานเหล็กที่เป็นโครงสร้างแล้วมันเหลือพี่บอกยังไม่ต้องทิ้งก็ได้ทาสีเหลืองทาสีเหลืองแล้วก็เอามาวางไว้ตรงระเบียงอะไรอย่างเงี้ยตรงรั้วนี่น่าสนใจเพราะว่ามันฟลุกมากเพราะว่าตอนที่ทำรั้วเราก็เลือกว่าจะเอารั้วอะไรดีให้มันสวยๆอ่ะให้มันเข้ากับบ้านแล้วถูกและง่ายก็เลยไปดูเหล็กเมทัลชีทใช่ไหมเหล็กอย่างเงี้ยที่มันก็มีหลายแบบมากเลยพี่ก็เลือกเหล็กที่เป็นรูๆเล็กๆแล้วก็มาทำเป็นรั้วแล้วทำเป็นประตูแล้วก็ทำรั้วยาวไว้ใช่ไหมแล้วก็ปลูกต้นไทรเราไม่คิดอะไรแล้วก็ปลูกเพื่อจะให้มุมบ้านนี้มันมองออกมาแล้วมันเห็นเขียวห้องนอนมันเห็นเขียวแต่พออยู่ไปไทรมันแลบออกไปข้างนอกมันทะลุรูเลยมันทะลุรูออกไปข้างนอกแล้วมันก็เลยกลายเป็นรั้วเขียวโตเป็นแพรอย่างนี้เพราะว่ามันออกไปเพราะว่าข้างในมันไม่มีแดดใบต้นพยายามดิ้นรนออกไปหาแดดพอดิ้นลงไปมันก็เป็นรูออกไปทะลุรูนั้นก็เต็มก็เลยกลายเป็นเรื่องสวยดีว่ะแล้วตัวแผงนี้พี่ก็เอาเลื้อยเข้ามาด้านในเลยด้วยฮะใช่เราก็เอาตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวเมนหลักของการที่เราจะกั้นอะไรอ่ะครับเป็นพาร์ติชันกั้นใช่เราใช้เหล็กรูนี่แหละในที่หลายๆที่เลื้อยเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้พี่สังพาคือถ้าเกิดว่าเราจะเข้าบ้านเนี่ยต้องเข้าจากทางนี้ทางนั้นเข้าทางนี้ได้แล้วก็ไม่มีปีนเข้าก็ได้ข้างหลังก็ปีนได้ข้างหลังก็ปีนได้ถ้าใครอยากปีนเดี๋ยวคนมาข้างหลังเป็นป่าโกงกลางนะถ้าเกิดลุยป่ามาแล้วก็ปีนขึ้นไปได้แต่ว่าก็คือไม่สามารถขึ้นบ้านโซนใหม่จากตรงนี้ขึ้นไม่ได้เลยต้องขึ้นที่บ้านเก่าเพราะว่าบันไดหลักพี่เก็บบันไดเก่าของบ้านที่เขามีอยู่แล้วไว้เพราะมันสวยมากมันเป็นบันไดไม้แบบเก่าๆอ่ะถ้ามันสวยก็เลยเอามาเก็บไว้เป็นอย่างเดียวที่อยู่ที่เก็บไว้อยู่โอเคครับเดี๋ยวให้พี่สังพาไปดูเดินเข้ามาภายในบ้านแล้วนะครับโอ้มันมีฟีลลิ่งของความแบบมิสเซนจูรี่นะพี่แล้วก็เหมือนมีกลิ่นญี่ปุ่นผสมมานะใช่ครับก็คือพี่ชอบแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นยุคมิสเซนจูรี่แล้วก็พวกดีไซน์ของญี่ปุ่นที่มันแบบเป็นบ้านอย่างที่ชอบมากที่ญี่ปุ่นก็คือผนังแล้วเขามีเท็กเจอร์อ่ะผนังขาวๆแล้วมีเท็กเจอร์เหมือนเป็นปูนสาดหรือปูนพ่นหรืออะไรเท็กเจอร์มันจะมีผนังผนังขาวๆแล้วเนี่ยพี่ก็เลยพยายามเนี่ยมันก็ได้อารมณ์เดียวกันแต่คนละแบบกันอันนี้พี่ก็แค่เป็นปูนแล้วก็ทาสีทับอะไรเงี้ยแล้วก็พวกงานไม้ที่เป็นงานไม้สีไม้กับสีขาวสีปูนเงี้ยผสมกันแล้วก็เอาพวกมิดเซนจูรี่ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสีจัดมาตัดกันอะไรเงี้ยก็ไอโคมไฟเนี่ยก็อันนี้พอปกันด้าใช่ไหมพอปกันด้าที่เขาขายเป็นตัวใช่ไหมพี่ก็มันน่าจะเป็นโคมไฟได้นะก็เลยไปจ้างให้เพื่อนทำให้อันนี้คือพี่ซื้อมา4 อันแล้วก็แขวนขึ้นไปแล้วก็ต่อแล้วเอา LED ยัดเข้าไปอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเป็นโคมไฟมันก็มันดูเข้ากับตรงนี้ดีรูปดูนี้มันบุ๋มเหมือนเหงือกอันนี้เป็นเหงือกนี่เป็นเหงือกนี่ก็เป็นไฟอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เราเหมือนเราใช้ความรู้สึกตลอดอะว่าตรงนี้มันควรจะเป็นอย่างนี้ไม่มีหลักเกณฑ์เนี่ยมันใช้แบบคนนี้เป็นอย่างนี้ดีไหมอะไรเงี้ยหรืออย่างไรเนี่ยไอ้ต้นเนี้ยตอนแรกก็ไม่ได้จะซื้อมันนะไอ้ที่แขวนหมวกแขวนกระเป๋าแต่ว่าบังเอิญเรามีต้นกระบองเพชรข้างนอกมันล้อกันพอดีใช่ต้นกระบองเพชรมันอยู่ข้างนอกใช่ไหมแล้วตรงนี้มันมีรูเห็นต้นกระบองเพชรก็ไอ้ตัวนี้มันเหมาะดีว่ะก็เลยมาวางแล้วก็มันจะได้แบบของปลอมกับของจริงอะไรเงี้ยห้องนี้เป็นห้องที่เป็นบ้านเก่าที่บอกว่าต่อออกไปเป็นระเบียงเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ห้องนี้ก็เป็นห้องแขกให้แขกนอนใครมาทำงานก็นั่งนี้ได้อันนี้เป็นห้องนอนมี4 คนนอนอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเปิดออกเชื่อมระเบียงเป็นบันเฟียมใหญ่เลยครับแล้วก็ไปนั่งระเบียงได้ตอนกลางคืนสมมติปาร์ตี้อะไรกันก็ได้ใช่ก็อยู่ตรงนี้ได้อีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือเรื่องของประตูตั้งแต่ทางเข้านะพี่ผมก็รู้สึกว่าดีไซน์ของบานมันสวยนะพี่แล้วก็ตัวกระจกเองมันก็เหมือนมีแบบมี texture อยู่ใช่เพราะว่าพี่เห็นตามโรงงานหรือว่าตามออฟฟิศโบราณนะที่กระจกเขาจะมีเส้นลวดอยู่ข้างในหรืออะไรเงี้ยมันดูมันไม่เลี่ยนดีอ่ะซึ่งนี่คือพี่ก็ดีไซน์เองแล้วก็ความสูงของประตูพี่ก็พยายามให้มันไม่สูงมาให้เราอึดอัดเลยครับก็ให้มันเตี้ยๆอยู่ระดับเข่าเราอะไรเงี้ยชอบเป็นบานเลื่อนเพราะว่ามันสามารถเปิดใหญ่ได้ถ้าเป็นบานเล็กๆอันนี้มันจะเข้าออกยากแล้วพอเข้ามาก็มีการเปลี่ยนระดับมันก็จะได้ฟีลความญี่ปุ่นด้วยนะพี่ถูกต้องเลยนี่พี่ว่ามันเป็นดีไซน์ที่ดีคือบ้านเราก็ถอดรองเท้าไว้สเต็ปหนึ่งเพื่อที่จะให้เดินขึ้นบ้านไปโดยที่รองเท้าเราอยู่ข้างล่างแล้วก็มีตู้เก็บรองเท้าอยู่ข้างหลัง
แล้วก็เดินขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยก็ช่วยเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรด้วยใช่ใช่แล้วก็อย่างการเจาะช่องของพี่มันก็มีมุมนี้เจาะไปเห็นโถงบันไดผมว่าก็ดูเก๋ดีพี่ทำให้ห้องมันดูมีลูกเล่นใช่ครับแล้วก็มันดูมีความเชื่อมต่อกันระหว่างไอ้ตรงนี้ไม่งั้นห้องนี้จะดูมันปิดตายไปเลยนี่เหมือนใครขึ้นลงก็เห็นแล้วมันแสงจากมันมีแสงใช่มันได้แสงสวยนั่นแหละซึ่งบันไดตรงนี้แหละที่พี่บอกว่าเราเก็บไว้บ้านนี้คือบันไดนี้เหลือเดียวอันอื่นนี่คือทุบผนังหมดเลยหมดทำหมดทุกอย่างขึ้นมาชั้น2ก็เจอกับครัวก่อนเลยนะพี่ใช่ครับแล้วก็พื้นก็โอ้โหสีสันคือพื้นอันนี้เป็นสีฟ้าดูแรดๆหน่อยเพราะว่าพี่อยากให้มันตัดกับไอ้ข้างหลังที่มันดูเป็นไม้กับปูนอะไรเงี้ยถ้าตรงนี้มันเป็นเทาหรือทึมๆอีกมันก็จะดูกลืนไปหมดแล้วก็เลยอยากให้พื้นนี้มันเด้งออกมาก็เลยไปหาพื้นที่แบบเหมือนเป็นพื้นยางที่เป็นแผ่นม้วนๆใหญ่ๆแล้วก็ที่เขาปูโรงพยาบาลปูคอร์ดแบตหรือปูอะไรอย่างเงี้ยพวกแผ่นไวนิลอะไรใช่ก็เลยเอามาปูทีเดียวก็ง่ายดีจบเลยอันนี้ก็จะทำความสะอาดง่ายไม่ต้องทาสีใช่ไอ้โต๊ะนี่ก็ซื้อเก็บไว้ตั้งนานแล้วเป็นของวินเทจหนักมากนี่เป็นเหล็กไม่รู้เป็นทำไมใช่นี่เป็นเหล็กครับอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆโครงนี่คือไม้หมดแต่ว่าท็อปข้างบนเป็นเหล็กใช่แล้วก็ไอ้ครัวตรงเนี้ยจุดที่มันอยู่เนี่ยมันเป็นจุดที่เชื่อมกันของบ้านเก่าที่มีอยู่กับบ้านที่สร้างขึ้นมาใหม่ครับก็คือจุดนี้เป็นตรงกลางระหว่างของนี้ก็คือเชื่อมด้วยครัวครับก็คือจริงๆแนวเสานี่คือบ้านใช่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือไล่มาได้เป็นอันใหม่ก็ตรงนี้คือจุดมันอยู่ตรงกลางแล้วถ้าตรงเลือกโครงนี้ก็เพราะมันมองออกไปนี่ก็เห็นเขียวๆอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นไม้ต้นอะไรที่เรายังไม่รู้ว่าต้นอะไรอยู่รอคำตอบจากคอมเมนต์ทุกคนแล้วก็อยู่ตรงนี้มันก็สวยเลยเห็นตื่นมาตอนเช้าแดดมันลงนี่มันก็จะมีเงาของต้นไม้ของอะไรอยู่มันก็จะลงบนพื้นอะไรเงี้ยมันก็ดูสดชื่นดีแล้วจริงๆพี่สังเองก็ตั้งใจให้ครัวเนี่ยอยู่ชั้น2แล้วก็กลางบ้านด้วยเลยใช่ครับใช่ตำแหน่งที่มันอยู่เราเขียนไปแล้วมันก็รู้สึกว่ามันต้องอยู่ตรงนี้เลยแล้วมันก็ใช่จริงๆแล้วเพราะว่าใครมามันก็จะอยู่เดินเข้ามาอยู่ตรงเซ็นเตอร์ทั้ง2ฝั่งเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้อย่างดีเทลไอ้เรื่องของบานหน้าต่างกับมุ้งลวดเนี่ยพี่จะใช้เป็นมุ้งจีบเกือบหมดเลยนะพี่ใช่เป็นมุ้งจีบเพราะว่าเวลาเราอยากให้มันไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่กระจกก็จะปิดไปเลยอะไรเงี้ยใช่แต่มุมนี้ผมว่าก็บรรยากาศดีนะพี่ถ้าเป็นคนชอบทำครัวด้วยนี่คือโอ้โหดีเนาะมีหน้าหลังเลยใช่แล้วถ้าเกิดเราเปิดหน้าต่างเนี่ยลมก็จะเข้ามาอีกครับนั่นมันก็จะทุกอย่างมันจะหาคิดว่าลมจะเข้าตรงไหนในห้องทุกห้องเนี่ยครับแล้วก็ในฝั่งบ้านเก่าชั้น2เองเนี่ยก็จะมี1ห้องนอนนะใช่เป็นห้องนอนก็ให้ใครก็ได้มานอนห้องนอนเยอะมากทำโฮสเทลได้เยอะมากอยู่ได้ 8-9 คนโฮสเทลแล้วก็ตรงหมู่บ้านนี้มีคนทำโฮสเทลนะอ๋อเหรอฮะใช่เขาให้เขาเช่าอยู่ตรงเนี้ยก็ไม่แน่สักวันนึงอาจจะเปิดจะแบบครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินลึกเข้าไปดูโซนบ้านใหม่ฮะจะเริ่มเห็นว่ามันเป็นพื้นที่ living ใช่กับพื้นที่ทำงานแล้วกินนั่งโต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ยครับนี่ก็จะเป็นโซนของบ้านหลังใหม่แล้วนะครับพี่ครับโอ้วันนี้ดูเป็นมุมที่มันแบบว่าเป็นของสะสมของพี่สังนะฮะใช่ครับแล้วก็ถ้ามองเรื่องสเปซก็คือตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าฟ้าสูงที่สุดเลยครับตั้งแต่เราดูมาอันนี้สูงสุดใช่ครับใช่แล้วก็จะโล่งดูโล่งๆเพราะว่ามันจะมีโถงบันไดขึ้นไปข้างบนอีกมันจะเห็นแสงจากหน้าต่างข้างๆลงมาตรงนี้ด้วยด้านหลังก็เปิดโล่งเลยนะพี่ด้านหลังก็เป็นป่าโกงกลางเลยห้องนี้ก็เลยเป็นห้องที่จะรับไอ้วิวนี้ให้เยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนี่ฮะก็ฝีมือคือแบบว่าเหล็กโผล่มาหล่อปูนยังไม่ถึงเนื้อเหล็กเลยกินไม่ถึงเนื้อเหล็กเลยอย่างผนังฝั่งนี้เองก็เห็นร้อยไม้แบบซึ่งมันปกตินะที่เห็นร้อยแบบแต่บางอันก็จะเห็นความไม่เรียบร้อยอันนี้ถามผู้รู้มาที่หลังจากที่เขามาดูใช่ไหมตอนแรกผนังนี้เป็นสีขาวเป็นปูนขาวธรรมดาแล้วพี่ว่ามันเลี่ยนไปก็เลยบอกให้ช่างเนี่ยแหละตีไม้แบบแล้วก็เทปูนเพื่อให้มันมี texture ของปูน
แต่ว่าพี่คิดว่าเขาเทคนละวันนะครับ ปูนเข้ามาไม่ทันนะปูนมาคนละวันนี่ก็เป็นอีกสีหนึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งนี่ก็เป็นอีกสีหนึ่งทาดาโอะอันโดต้องบินมาดูที่นี่นะฮะเนี่ยฮะทำไม่ได้ฮะความเคิร์ฟของมันนี่มันเคิร์ฟลงนี้พอดีด้วยอย่างเคิร์ฟก็น่าจะเป็นอย่างที่พี่สังบอกว่ามันอาจจะเทไม่พร้อมกันแล้วมันก็ไหลไปแล้วอ้าวปูนหมดรอก่อนแล้วก็เลยโอเคก็ออกมาสวยคือออกมาแล้วเขางงว่าพี่ชอบช่างงงมากเฮ้ยพี่ชอบเหรอไม่ต้องแก้เหรอพี่ไม่ต้องทุบเทใหม่ไม่ทุบเลยเหรอโอเคพี่ชอบอย่างนี้ผมเข้าใจแล้วเข้าใจพี่แล้วแล้วก็ตอนที่ให้ทาสีเขาจะยากมากสำหรับเขาเพราะตอนนั้นเป็นปูนหมดใช่ไหมพี่บอกตรงนี้เป็นสีขาวตรงนี้มันจะสลับไปเห็นไหมมันจะไม่ปูนหมดขาวตรงนี้ปูนนี่ขาวพี่ตรงไหนบ้างนะคือตรงนี้พี่จะเว้นทำไมอะไรเงี้ยพี่จะเว้นขาวตรงนี้จะปูนทำไมตรงนี้มันไม่ทาไปเลยอะไรเงี้ยคือช่างยังงงมากฝ้าบางอันก็เป็นขาวเพื่อให้มันตัดกับฝ้าที่มันเป็นปูนเยอะๆอะไรเงี้ยแต่นั่งคุยดีเทลเพิ่มเติมนิดนึงนะพี่แล้วอย่างพื้นอันนี้เป็นพื้นอะไรครับนี่เป็นพื้นกระเบื้องยางธรรมดาเลยแต่ว่าที่จริงปกติพี่ชอบพื้นไม้จริงๆอ่ะแต่ว่ากระเบื้องยางตัวนี้มันเป็นกระเบื้องที่เหมือนเหลือค้างสต็อกอะครับแล้วก็ตอนที่ไปที่ร้านไปเลือกซื้อกระเบื้องให้แม่ที่บ้านอีกบ้านนึงแล้วอันนี้มันมีอยู่แล้วแม่ไม่เอาแม่บอกมันเก่าเราก็เลยเอาตัวนี้มาปูแล้วบังเอิญพี่ว่ามันก็เข้ากับไอ้ความหยาบของสไตล์ของบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อมาคือถ้าดูความ texture ผนังที่ดูดิบๆหน่อยตัวไม้มันก็จะมีไม่ได้ดูเนี้ยบนะพี่ใช่มันจะดูมีคราบมีอะไรเลอะเทอะใช่แล้วก็มีก็หายากที่มันจะทำแล้วมันแรนดอมนะครับมันไม่ได้แบบว่ากระเบื้องยางสมัยนี้มันจะแบบซ้ำๆกันใช่ไหม10 อันซ้ำทีอะไรเงี้ยแต่นี่มันเหมือนมันแรนดอมไปเลยอ่ะเยอะมากเลยกว่ามันจะซ้ำเลยแล้วไอ้ไม้ไอ้ตัวนี้ที่แก๊ปนั่งใกล้ๆนี่ก็เป็นพี่ก็เขียนขึ้นมาเพื่อจะเวลาเรานั่งปัญหาเวลาเรานั่งดูทีวีหรือนั่งดูอะไรนั่งโซฟาแล้วมันไม่มีที่วางแก้วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยทำไอ้เนี่ยเขียนแบบให้ช่างทำขึ้นมาอันนี้ก็คือทำเองใช่ครับก็ให้ช่างทำเมื่อกี้มันเห็นชั้นหนึ่งก็มีใช่ครับมีเต็มเลยทำมา 7-8 ตัวแล้ววางแก้วได้แล้วก็โทษทีนะครับเวลาเรานั่งนี้เราอยากเอาขาแล้วก็พี่อย่างนี้เลยใช่แล้วก็ขาขึ้นงี้ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือจะiPad โน้ตบุ๊กอะไรได้หมดเลยก็เอาไปก็เราก็ติดยางกันไว้นี่ติดยังเนี่ยยังไม่ติดอาจจะขูดเป็นรอยนิดนึงพื้นเป็นรอยอยู่แล้วเราไม่กลัวไงเราเลือกพื้นที่เป็นรอยอยู่แล้วพอมันเป็นรอยเนี่ยเราจะได้ไม่กังวลใจทุกอย่างในภาคนี้เป็นรอยตั้งแต่แรกแล้วมีรูรั่วมีร้าวตั้งแต่แรกแล้วเราก็เลยไม่กลัวว่ามันจะเป็นอะไรอย่างพวกโคมต่างๆตำแหน่งอันนี้ตำแหน่งนี้เขาก็กำหนดในแบบบ้างให้เป็นดาวไลท์นะเพื่อที่เราต้องเจาะจากข้างบนลงมาอันนี้ต้องทำงานก่อนแล้วก็ต้องกำหนดไว้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เจาะจากพื้นลงมาเราก็เดินสายลอยไปเลยเป็นท่อเพื่อเราจะอยู่ตรงไหนก็อยู่ไปอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็วางตำแหน่งไฟให้มันซ่อนบ้างอะไรบ้างให้มันดูตอนกลางคืนไม่ได้ดูนัวๆหน่อยไม่สว่างสวยมากไอ้ขาโคมไฟนี่ที่บนโต๊ะนี่เราก็ไปสั่งทำเองเพราะว่ามันไม่มีขาอะไรหรอกที่มันยาวขนาดนี้ใช่พี่แต่ว่าไอ้โคมที่เราใช้เป็นโคมที่เก็บมาตั้งนานแล้วไอ้โคมแก้วก็เอามาอยู่ตรงนี้เก้าอี้สีฟ้านี่ก็เก็บมาไม่รู้เป็น10 ปี10 กว่าปีแล้วก็เอามาใช้ที่บ้านนี้ได้ตอนนี้ก็เดินมาอีกมุมนึงแล้วนะครับซึ่งมุมนี้จะเห็นพื้นที่ทำงานของพี่สังนะครับแล้วก็มีบันไดที่ขึ้นไปชั้นบนซึ่งตอนแรกพี่สังถ่ายรูปมุมนี้แล้วก็โพสใน Facebook แล้วผมก็เห็นว่ามุมนี้สวยนะมันดูแบบมีสเปซมีของสะสมที่น่าสนใจอะไรฮะใช่ครับแล้วพี่สังก็บอกว่าเนี่ยมีอีเกียใช่ไหมครับใช่นี่ก็อีเกียซื้อมาแล้วตอนแรกจะวางแล้วมันไม่มีที่วางมันซื้อมาไว้แล้วจะวางห้องนู้นแล้วมันแบบห้องนู้นมันก็มีของเก่าอยู่ก็เลยไว้ตรงไหนดีแล้วพอดีมันมีสเต็ปอยู่ตรงนี้ครับสเต็ปมันยกเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วมันโล่งๆอยู่แล้วพี่ถ้าเราถอดขาไม้มันเป็นขาไม้เล็กๆแล้ววางไปเลยถอดขาทั้ง4แล้ววางเนี่ยก็ได้นี่ว่าระยะพอดีเดี๋ยวผมลองนั่งดูครับก็คือขามันลงพอดีเนี่ยระยะพอดีเลยนะพี่คือฟีลคล้ายๆเหมือนจะทำเป็นแบบซังเคนซีทอะไรประมาณนี้เลยเหมือนได้รับการดีไซน์ไว้ว่าตรงนี้ต้องวางโซฟาแบบนี้แต่จริงๆเปล่าไม่ใช่มันมีที่เหลือแล้วก็มีโซฟาเหลือก็เลยถอดขาแล้ววางใช่เลยผมก็ชอบมุมในการปรับแต่ง DIY ของพี่สังซึ่งเห็นมาตลอดเลยนะพี่พี่จะหยิบอันนั้นอันนี้มาหรือแบบปรับเปลี่ยนตลอดเพราะว่าเราดูแล้วเรารู้สึกเราใช้ความรู้สึกว่าตรงนี้มันควรจะ
ควรขาดอะไรนะหรือตรงนี้ควรจะมีอะไรนะอะไรเงี้ยเราก็พยายามทำอย่างมันวางแล้วก็ยังไม่ลงตัวอย่างตัวเนี้ยวางก็ไม่ลงตัวพี่รู้สึกว่ามันยังไม่ลงตัวอะไรเงี้ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็ต้องไปที่อื่นแล้วก็มันก็คงต้องมีอะไรที่แบบอยู่แล้วมันอยู่ไปเลยนะคือลงตัวที่ถูกที่เรารู้สึกว่าใช่อะไรเงี้ยอย่างบันไดนี่พี่ว่าลงตัวครับบันไดนี้ให้พี่สังเล่านิดนึงว่าทำไมถึงมาเป็นโครงสร้างแบบนี้แล้วก็สีเป็นแบบเขียวมิ้นท์นะพี่ใช่คือบันไดเนี้ยถ้าเราทำบันไดที่เป็นบันไดปูนตอนแรกช่างจะทำบันไดปูนคือตามแบบบันไดธรรมดาไม่รู้เป็นบันไดแบบไหนไม่มีแบบเลยแบบดีเทลก็คือเป็นแค่ขั้นบันไดให้ช่างลองใช่แล้วพอเขาจะทำเป็นปูนแล้วบอกเฮ้ยอย่าทำเป็นปูนมันทึบมันจะทำให้ตรงนี้หายไปหมดเลยครับมันก็เลยแบบพี่ทำเหล็กได้ไหมต่อให้เป็นขั้นแล้วปูนวางอย่างเงี้ยบอกพี่มันต้องใหญ่มากนะเหล็กซึ่งมันก็ใหญ่จริงๆเพราะมันจะได้ไม่มีการเดินแล้วไม่สะเทือนอะไรเงี้ยพี่บอกอยากได้สีแรดๆแบบว่าฟ้าแบบว่าแรดๆอะไรเงี้ยเขาไปหามาให้มันตัดกับเนี่ยความนัวเหมือนกันแล้วบังเอิญตรงนั้นเป็นพื้นครัวเป็นสีน้ำเงินเก้าอี้ที่เก็บไว้มันเป็นสีฟ้าคือจริงๆไม่ได้คิดไว้นะว่ามันต้องเป็นสีฟ้าแต่มันมาจากเก้าอี้ตัวนี้แหละคือพื้นก็มาจากเก้าอี้ตัวนี้เพราะเก้าอี้ตัวนี้เก็บไว้ตั้งนานแล้วพอมันมาวางตรงนี้มันเป็นสีฟ้าก็เอาสีฟ้าตรงนู้นเป็นเพื่อนสีฟ้าตรงที่เป็นเพื่อนเลยมันมาจากตรงนี้ไม่ได้มาจากแบบที่เราคิดคือบางทีพอเป็น2มิติมันนึกภาพไม่ออกว่ามันยังไงอย่างเงี้ยแต่พอเราเห็นเขาจะลึกออกเลยอ๋อนี่ควรจะมีนี่นะแล้วแกว่ามันโอเคใช่ไหมวะก็ผมก็เข้าใจว่าตอนนั้นพี่พยายามจะไล่มาอันนั้นมันจะออกฟ้าน้ำเงินอันนี้เหมือนประมาณเทอร์ควอยซ์แบบน้ำทะเลหน่อยมันก็เลยเหมือนจากฟ้าน้ำเงินค่อยๆมีเขียวเจือนิดนึงอันนี้ค่อยมาเขียวไม่ได้คิดคือฟ้าไหนก็เอามาให้ดูก็ถ้ามันดูใช่ก็เอานั้นแต่ว่าขอให้เป็นฟ้าครับแต่ก็มองว่ามันเป็นเหมือนเป็นฟีเจอร์ของบ้านของห้องนี้ได้เลยนะใช่กลายเป็นแล้วก็มีตัวเหล็กที่ห้อยลงมาด้วยนะใช่ตอนแรกบอกช่างว่าไม่มีได้ไหมเกะกะบอกพี่มันไม่อยู่พอแล้วพี่เอาแค่นี้เถอะขอให้มีเถอะขอมีเหล็กหน่อยนะจริงๆเขาจะมีถึงที่แก๊ปนั่งเลยพี่บอกไม่เอามันเกะกะเนี่ยมีแล้วมันนั่งไม่ได้อะแกเอาแค่นี้ได้ไหมก็แท้เขาก็ยอมคือช่างเขาก็จะทำตามใจพี่อ่ะมันน่ารักจนได้ช่างคนนี้มันถึงได้บ้านแบบนี้คือมันเกี่ยวด้วยเนาะจริงๆมันเกี่ยวกันนะใช่ไหมพอเราได้คนที่เราคุยแล้วรู้เรื่องอ่ะแล้วเขาสนุกที่เขาจะช่วยเราทำให้มันสนุกอ่ะมันก็ออกมาตามที่เราอยากได้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือในบ้านพี่สังจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนระดับเล่นระดับหลายจุดเลยนะฮะใช่ไม่รู้ทำไมมันเป็นอะไรมันชอบให้มันมีสูงต่ำๆคือกลัวมันทั้งหมดที่มันเรียบแล้วมันเลี่ยนน่ะแล้วมันจะกลายเป็นเลี่ยนแล้วก็ดูระดับของคนมันจะดูเท่ากันหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เลยอยากให้มันมีอะไรเปลี่ยนบ้างนิดหน่อยอย่างเงี้ยก็เลยยกตรงนี้ขึ้นก็พอดีกับที่มันอยู่ตรงช่องนี้พอดีแล้วก็เป็นบันไดพอดีแล้วก็เราก็เว้นช่องอันนี้เป็นช่องลิฟต์ที่มีผ้าม่านปิดอยู่ผ้าม่านปิดได้เป็นช่องลิฟต์อนาคตเราจะวางลิฟต์ข้างนอกแล้วก็เดินเข้าทางนี้ได้แต่ตอนนี้เราทำเป็นห้องเก็บของแล้วก็เอาผ้าปิดไว้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของช่องแสงอีกเหมือนกันฮะคือนอกจากเปลี่ยนระดับที่ผมชอบนะพี่ช่องแสงโดยรอบเลยเห็นว่าพี่สังก็คือค่อนข้างจะคิดไว้ใช่คิดไว้พี่ก็นึกภาพว่าเวลาเราอยู่แล้วเราอยากให้คือบ้านมันน่าจะต้องมีแสงกับลมอ่ะแสงเข้าตรงนี้ลมเข้าตรงนี้แล้วก็เจาะช่องตามนั้นมันไม่ได้เกิดจากว่าตรงนี้สวยอาจจะมีบ้างที่แบบช่องนี้สวยอย่างช่องนี้ต้องมีแน่ๆเลยเพราะว่ามันเห็นป่าโกงกาก็ต้องมีช่องนี้ช่องนี้มีทำไมให้ลมออกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแล้วมันแสงก็เข้าด้วยแล้วก็ถ้าช่องไหนแสงเยอะไปหน่อยเอาต้นไม้วางไว้ถ้าแสงลมเยอะใช่อย่างไอ้ต้นเนี้ยก็เพื่อกรองแสงไม่ให้มันลงมาเต็มมันก็จะมีพอเราโดนแสงว่าจะเป็นเงาของต้นไม้อยู่ในพื้นบนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดตามที่เรารู้สึกอ่ะฝั่งนี้เองก็มีทำระแนงนะครับก็เป็นฝั่งหน้าบ้านนะพี่ใช่เพราะว่ามันโดนแดดตอนเช้าเยอะแล้วก็บ้านนั้นก็เป็นบ้านปูนอยู่ตรงข้ามเราเลยเราก็เอาไม้มาปิดไว้หน่อยให้มันดูกรองสายตาครับแต่ว่าจริงๆพอมานั่งตรงนี้แล้วเนี่ยเรามองย้อนกลับไปมุมนี้ดีจริงพี่ใช่ครับมันเขียวมากเลยแล้วก็เลยคิดว่าบ้านนี้มันต้องมีห้องนี้แน่ๆห้องที่มันเห็นอันนี้แล้วก็มันก็ต้องมีห้องที่มันเห็นทะเลก็อยู่ข้างบนใช่งั้นเดี๋ยวให้พี่สังพาขึ้นไปดูไปดูข้างบนครับอันนี้พี่สังก็พากับ
ขึ้นมาชั้นบนสุดอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวให้พี่สังพูดถึงฟังก์ชันของชั้นนี้หน่อยฮะว่าถูกคิดมาเป็นพื้นที่อะไรชั้นนี้จริงๆเป็นชั้นเพื่อที่จะเห็นวิวที่สวยงามมากๆครับก็คือทะเลภูเขาป่าโกงกลางแล้วก็บริเวณ360องศารอบเนี้ยก็จะเป็นทำเหมือนเป็นช่องเปิดที่ที่เห็นรอบเลยห้องนี้มันก็เลยกลายเป็นห้องที่ดูเขาเรียกว่ามันก็จะอบอุ่นหน่อยเพราะมันจะเตี้ยฟาเตี้ยบีบใช่เพราะว่าเรายกก็จะเตี้ยหน่อยนะฮะเพราะจริงๆพี่ชอบเฟอร์นิเจอร์ที่เตี้ยเหมือนพวกเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยแล้วพอนั่งมันกำลังดีทั้งที่ตัวสูงเลยแต่พอนั่งแล้วรู้สึกว่ามันกำลังมันไม่ข่มเราอ่ะมันเป็นเพื่อนเราอะไรเงี้ยอย่างพื้นของชั้นนี้ก็น่าสนใจใช่พื้นนี้ก็เป็นไม้เถื่อนนะครับมีเอกสารมีเอกสารที่ก็เถื่อนไม่ของจริงฮะซื้อมาฮะพระไม้สักฮะของดีฮะของถูกต้องฮะอันนี้ก็หน้ากว้างเลยนะพี่หน้ากว้างปุ๊บพี่ก็เลยทำเหมือนกับให้มันเหมือนเป็นชานบ้านของบ้านไทยโบราณนะก็คือสีปูเว้นร่องไว้แล้วก็ให้เหมือนเราเดินอยู่บนชานบ้านไม้แล้วก็นอนได้อันนี้คือลมมันจะพัดโกรกตลอดเวลาที่เนี่ยตอนนี้ลมก็พัดตอนกลางคืนก็คือนอนตรงนี้ได้เลยเอาฟูกมาแล้วก็นอนเปิดหน้าต่างนอนลมโกรกจริงพี่อาจจะมีความมีอะไรบ้างแต่โดยรวมเรารู้สึกนี่หน้าร้อนที่บอกว่าร้อนมากๆนะอันนี้คือแบบร้อนมากๆนะก็เลยรู้สึกเย็นอยู่เพราะว่ามันลมมันเข้ามาเต็มๆเนี่ยที่ซื้อบ้านเพราะชั้นนี้แหละชั้นบนสุดนี่แหละแล้วขึ้นมามันก็รู้สึกว่ามันผ่อนคลายมันโล่งอ่ะแต่ข้อเสียมันคือแดดมันจ้าแดดมันจะจ้ามากๆหยีๆหน่อยนะพี่ใช่เพราะว่าพี่ก็ดีไซน์ไปมั่วๆตอนที่เขียนแบบก็ไม่รู้ว่าลืมนึกไปว่าด้านตะวันตกเนี่ยตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยแดดมันจะลงมานี้ตอนบ่ายตลอดเวลาฉะนั้นเนี่ยพอบ้านนี้ข้อเสียอย่างเดียวก็คือแดดจะลงทางนี้ทางด้านที่เราเปิดหน้าต่างรับวิวป่าโกงกลางเนี่ยก็อาจจะใช้งานลำบากหน่อยในช่วงบ่ายแต่พี่ว่าพอมันนั่งพอบ่ายเราก็หลบสิคือให้เรียนรู้อยู่เราต้องเรียนรู้ในการเคารพธรรมชาติคือเนี่ยเราคืออยู่ที่นี่มันเรียนรู้อย่างหนึ่งคือเราต้องไม่เอาชนะมันอ่ะเราต้องตามเขาอ่ะตอนเช้าก็ห้ามนั่งตรงนี้เพราะว่าแดดมันลงเนี่ยบ่ายๆระเบียงนี่ก็นั่งได้แล้วแต่ตอนเช้าแดดจ้ามากนั่งอย่าไปนั่งตอนเช้าคือเขาตามเขาใช่ๆพี่ตามเขาอย่าเราไปฝืนเขาไม่ได้อย่าไปฝืนเขาตามเขาก็หลังจากที่ได้ดูบ้านเรียบร้อยแล้วฮะอยากจะถามพี่สังถึงมุมมองในเรื่องความเนี้ยบไม่เนี้ยบของการที่เราทำคอนกรีตหล่ออย่างเงี้ยฮะจริงๆก็ต้องบอกว่าอย่างที่พี่สังพูดว่าโอเคมันมีรูปแบบของความดิบความเปลือยที่เรายอมรับได้แต่ว่าจริงๆมันก็มีหลายระดับนะพี่ถามว่ามันถ้าเกิดเรามีผู้รับเหมาที่โอเคมากๆอาจจะงานเนี้ยบกว่านี้แต่ได้ความดิบอยู่แต่พี่ว่านะพี่ชอบอย่างนี้คือมันทำไม่ได้ทุกคนเอางี้แล้วกันจริงๆไอ้ความเนี้ยบที่บอกว่าทำแล้วเนี้ยบแล้วดิบอ่ะมันทำได้หลายคนเป็น10คนเลยทำอย่างนี้ก็ได้แต่ทำแบบนี้มันทำได้บางคนแล้วคนเนี้ยก็คือทำแบบนี้เหมือนเขาสร้างงานศิลปะให้กับพี่อ่ะก็แล้วแต่ว่าเราอยากได้แบบไหนแล้วเราก็ทำแบบที่เราต้องการด้วยวิธีที่สบายใจอ่ะสำหรับพี่นะวิธีที่เราจะไม่เครียดอ่ะวิธีที่เราจะไม่เครียดโดยที่เงินเราก็ไม่เครียดด้วยแล้วเราไม่ต้องวุ่นวายกับการต้องมาทำอะไรเยอะแยะแล้วพอมันออกมาแค่ไหนก็หาทางแก้จากตรงนั้นไปแก้จากตรงที่มันเป็นแล้วแก้ไปเรื่อยๆเพราะจริงๆเวลาเราทำบ้านกันต้องบอกว่าทุกคนมีปัจจัยที่แตกต่างกันนะพี่ทั้งเรื่องงบประมาณความพึงพอใจอะไรทั้งหมดทั้งปวงบางทีสมาชิกในบ้านก็มีส่วนมาโน่นนี่ของเราเองนะพี่ดังนั้นเอาที่เราสบายใจนะที่พี่ทำคนเดียวมันก็เลยง่ายหน่อยก็เอาตามที่พี่อยากได้ไปก็เลยง่ายมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้ทีนี้หลายๆคนเองก็อยากจะรู้อีกมุมหนึ่งของพี่สังฮะอย่างมุมของการที่พี่ทำละครเวทีใช่ไหมพี่เดี๋ยวต้องบอกว่าอย่างเมื่อก่อนพี่สังก็คืออยู่โต๊ะกลมนะอยู่โต๊ะกลมครับเมื่อก่อนทำ The Voice ทำรายการที่อยู่ในทีวีกับ Workpoint อะครับแล้วก็ทำละครเวทีแล้วเคยดูก็จะมีโหมโรง The Musical ที่เอาโหมโรงของพี่อิทธิสุนทรที่เป็นหนังมาทำเป็นละครเวทีเป็นมิวสิคัลมีประชันกันจริงๆระนาดสดคนชอบมากไปดูดีมากดีส่งนะคุณค่ามากเดี๋ยวปีหน้าจะรีสเตทใหม่นะถ้ามีคนดูก็จะดูไหมฮะรู้จักไหมถ้ารู้จักก็บอกมาเลยซื้อตั๋วได้เลยอย่างเงี้ยคือเวลาเราทำละครเวทีเราไม่ได้กำไรเยอะแต่เราอยากให้คนได้ดูของดีๆซึ่งกรกฎาคมเนี้ยเราก็ทำอีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องที่เรารีสเตทจากเคยทำมาแล้ว6 ปีที่แล้วเรื่องนิทานหิ่งห้อยอะครับก็คือเป็นเพลงของเฉลียงพี่ๆเฉลียงทั้งหมดเยอะๆเลยหลายๆเพลง20 กว่าเพลงเนี่ยมาเรียงให้มันเป็นละครเวทีที่เป็นมิวสิคัลละครร้องเพลงเฉลียง
แล้วก็นำแสดงโดยน้องๆโฟอีฟแล้วก็แอตลาสอะไรเงี้ยก็คือเอาเด็กรุ่นใหม่ที่อาจจะห่างกับพี่ๆเฉลียงมาเล่นร้องเพลงเฉลียงแล้วก็พี่เฉลียงมาเล่นด้วยพี่แต่งพี่จีครับมาเล่นด้วยก็เป็นการผสานกันทั้ง2รุ่นแต่ละครเรื่องนี้ดูได้ทุกวัยตั้งแต่เด็กเล็กๆจนกระทั่งเป็นคุณยายคุณตาดูแล้วจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยละครเวทีไทยนี่มันดีนะเพลงของเพลงไทยนี่มันมีความหมายลึกซึ้งเพลงเฉลียงนี่มีความหมายลึกซึ้งมากเลยพี่เชิญไปดูนะฮะถ้าว่างกรกฎาคมนี้ขายบัตรแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครดู Analog Squad นะคะใน Netflix เจอหน้าพี่สังก็จะมีผลงานแสดงมาเรื่อยๆก็เล่นไปเรื่อยๆฮะก็สนุกดีก็เล่นได้เท่านั้นนะฮะถ้าอยากจ้างก็จ้างได้นะฮะเล่นได้เอาแบบว่าตลกก็ได้นะฮะไม่ต้องซีเรียสอย่างเดียวไม่ต้องดราม่าใช่ครับได้ครับแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามดูเผื่อพี่สังจะมีผลงานเล่นกับแก๊ปนะฮะได้เลยขายคู่ไปแพ็คคู่ได้ครับพี่